สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณสวัสดีลูกๆหลานๆนะคะสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้อากาศแจ่มใสนะคะ
ตามให้ไม่กี่นะคะก็ขอขอบคุณมากนะคะขอทุกคนโชคดีมีชัยเนาะที่สิ่งใดก็ขอให้สมดังมุ่งมา่ปรารถนาเด้อแล้วพวกเราก็เจอกันคลิปหน้านะคะบายบายค่ะขอบคุณค่ะ